Oops, you stole my heart. คุณขโมยหัวใจฉันไปอ่ะมันไม่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักมาดูกันค่ะ I think about you all the time. คิดถึงคุณตลอดเวลาเลยอ่ะ I've had a crush on you for a long time. ฉันแอบชอบคุณมานานแล้ว Have a crush on someone คือการที่เราแอบปลื้มหรือแอบชอบใครค่ะตื่นมาอยากจะเจอเธอเป็นคนแรกเลยYou are the first person I want to see in the morning. เนี่ย the first person ก็คือคนแรกนะคะที่ฉันอยากจะเจอ I want to see ตอนเช้า in the morning. ก็จะตื่นเช้ามาเจอก็อยากจะเจอก่อนนอนด้วยใช่ไหมคะหวานให้สุดไปเลยนะ You are the last person. คุณเป็นคนสุดท้ายเลย I want to see before I go to bed. ที่ฉันอยากจะเจอก่อนเข้านอนหวานเหลือเกินนะคะตอนนี้มดกัดแล้วI'm crazy about you. ฉันรักคุณมากเลยแทบจะบ้าตายแล้วเนี่ยนะฮะหรือว่าคลั่งไคล้มากๆก็ I'm crazy about you. อยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณ I want to spend the rest of my life with you. Spend เนี่ยจะแปลว่าใช้เงินใช้จ่ายหรือใช้เวลาก็ได้ค่ะอันเนี้ยใช้ที่เหลือของชีวิตของเราก็คือ the rest of my life. You mean the world to me. คุณมีความหมายมากเลยกับชีวิตฉันมากที่สุดเลยคุณเป็นโลกทั้งใบของฉันอย่างนั้นนะคะ You mean the world to me You are my one and only คุณคือคนเดียวและหนึ่งเดียวในใจของฉัน You are my one and only ฉันโชคดีมากๆเลยนะที่มีคุณอยู่ในชีวิตฉัน I'm lucky to have you in my life Lucky ก็คือโชคดีใช่ไหมคะที่มีคุณก็ to have you in my life ในชีวิตของฉันนะแหมหวานและหวานที่สุดนะคะYou are my reason for living. คุณนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่ Reason แปลว่าเหตุผลค่ะ You are my reason for living. เป็นยังไงบ้างคะประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักหรือ love เลยใช่ไหมคะอย่าลืมเอาไปเขียนการ์ดหรือว่าส่งข้อความไปบอกคนที่เรารักหรือชอบหรือปลื้มอยู่นะคะขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะแต่ถ้าใครอยากเก่งภาษาอังกฤษมาเรียนภาษาอังกฤษขนุนค่ะตอนนี้มี2คอร์สนะคะถ้าสนใจทักไปที่โปรไฟล์ตรงนั้นนะคะกดมาสอบถามหรือสมัครก็ได้นะคะถ้าอยากเก่งต้องเริ่มแล้วนะมี2คอร์สนะคะ30วันจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฝึกฟังฝึกออกเสียงอุปสรรคต่างๆนะคะส่วนอันล็อกแกะปมภาษาอังกฤษก็จะเป็นไวยากรณ์พื้นฐานที่ควรจะต้องมีและรู้ไว้ในการสอบหรือสื่อสารค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าอีกค่ะบ๊าย